ทิวลิปมีเราแค่นั้นพอนอกนั้นไม่จำเป็นกูไม่อยากทำร้ายเขาอีกแล้วไม่เชื่อFriendship Forever มันก็คือเรื่องของกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะที่มันแบบมาเจอกันที่มหาลัยแต่ว่ามันก็มีเส้นเรื่องที่มีเหตุให้มันเกิดขึ้นในหลายๆอย่างเฮ้ยคอยมันอะไรวะมึงมาตบกูทำไมเนี่ยมึงไม่ได้จะโดดลงไปเหรอกูไม่ได้จะฆ่าตัวตายซะหน่อยคือเรื่องย่อของเรื่องเนี้ยเหมือนทุกคน4ตัวละครหลักก็เป็นนักศึกษาใหม่ปี1เข้ามาเรียนแพทย์แล้วมันก็เป็นเปิดเทอมเลยคือเราก็มาหาเพื่อนอะไรเงี้ยแต่ก็จะมีคนเข้ามาหาเรามาอยากเป็นเพื่อนกับเราแต่เราก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยถูกชะตาไม่ค่อยใช่ไลฟ์สไตล์ของเราอะไรอย่างเงี้ยแต่จะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่แบบอยู่ดีๆก็ค่อยๆเข้ามาในชีวิตเราแบบแนบเนียนอะแบบค่อยๆเข้ามาโดยที่เรารู้สึกว่าคนนี้อยู่ดีก็ซึมซับเข้ามาในชีวิตเราจนแบบรู้ตัวทีเรามองหาเขาว่าเขาอยู่ไหนอะไรเงี้ยค่ะนั่นก็คือตัวใบข้าวการเข้าหาทิวลิปไปเป็นเพื่อนเขาอะไรเงี้ยมันมีเป้าหมายแหละมันมีสิ่งว่ามันจะทำอะไรอย่างตัวเต๋าก็แบบบังเอิญเจอกันถ้าอย่าง EP แรกก็คือเห็นเลยรู้เลยว่าแบบเหมือนเดินชนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเรียนเสกเดียวกันพอดีก็เลยเดินไปด้วยกันก็เป็นฟีลแบบไปเรียนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนนโมก็จะเป็นเพื่อนในเสกที่เหมือนคอยปกป้องเราอยู่ห่างๆโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าเขาแบบคอยช่วยเหลือเราอยู่อะไรเงี้ยค่ะคือเหมือนเขาก็คอยแบบเอ็นดูเราแล้วก็ช่วยเหลือเราในแบบทุกๆแง่มุมอะไรอย่างเงี้ยเราได้เจอกับนโมกับทิวลิปก่อนทิวลิปเนี่ยแบบเหมือนเดินมาแล้วก็เหมือนสะดุดล้มอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไปช่วยเขาไว้ก็เลยรู้จักกันตั้งแต่แรกแล้วก็พอดีเดินไปก็เจอกับนโมเนี่ยก็เราเคยเจอกันตอนที่แบบลงทะเบียนเลือกหอซึ่งตัวนโมเขาเป็นคนที่ลงหอในทันแต่ตัวเต๋าลงไม่ทันก็คือจุดตรงนั้นคือทำให้นโมกับเต๋าได้เจอกันได้เจอเอมมี่อีกทีตอนที่เริ่มเข้าเรียนกันแล้วอีกตัวละครหนึ่งก็คือพี่แพทก็คือเป็นใบข้าวนั่นเองคือพอกลุ่มเนี้ยเขาเริ่มอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆนโมเขาเริ่มเกิดความสงสัยว่าระหว่างเต๋ากับใบข้าวมันมีอะไรกันหรือเปล่าแล้วก็ระหว่างเต๋ากับตัวทิวลิปเนี่ยก็มีอะไรกันหรือเปล่าเวลาอยู่กับมึงแล้วมันรู้สึกเหมือนแบบเป็นพี่น้องไงก็ไม่รู้เอางี้ไหมมึงมาอยู่หอกูดีกูจะได้ไม่เหงาเพราะมันใหญ่เกินเรื่องนี้รับบทเป็นทิวลิปค่ะทิวลิปเป็นคนที่จริงๆแล้วนิ่งๆค่ะเป็นคนที่แบบเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ค่อยอยากให้ไว้ใจใครแบบรู้สึกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยต่างแบบหวังอะไรกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะครอบครัวเลยจะสอนให้แบบอย่าไว้ใจใครง่ายๆก็เลยจะไม่ค่อยเข้าหาใครแล้วก็ไม่ชอบให้ใครเข้าหาพอไม่เชื่อใจใครง่ายๆมันเลยจะรู้สึกปลอดภัยกับคนที่ไม่ได้เข้าหาเราแบบตรงๆขนาดนั้นก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตัวใบข้าวเหมือนคอยช่วยเหลือซัพพอร์ตเราอยู่ไกลๆอยู่ตลอดเวลามันเลยแบบอุ่นใจทุกครั้งที่มีเขามันก็เลยเหมือนบางทีกลายเป็นว่าเราเริ่มขาดเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเริ่มสนิทกันก็กลายมาเป็นรูมเมทกันค่ะเพราะว่าเหมือนตัวใบข้าวเราก็ไปเห็นว่าเขาเหมือนต้องหาเงินเพื่อหาห้องเช่าหาคอนโดอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าอยากช่วยเขาในอีกทางนึงเพราะว่าห้องเราก็สามารถมาอยู่ได้อยู่แล้วมันอยู่ด้วยกันได้อะไรเงี้ยค่ะก็มีเขามาเป็นรูมเมทด้วยหลังจากนั้นก็มีรู้จักกับเต๋าแล้วก็รู้จักกับนโมเป็นเพื่อนแบบว่าเซกเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะอย่างคือการที่ต้องเล่นเป็นคนแบบว่าดูภายนอกเป็นคนรวยมากนี่แหละสำหรับหนูรู้สึกว่ามันแบบเขาก็จะให้หนูไปเวิร์กช็อปว่าแบบบอดี้ของคนนี้ควรจะแบบเดินยังไงอะไรเงี้ยเขาก็จะบีบว่าแบบมันน่าจะเดินเหมือนแบบแมวตัวหนึ่งเดินแบบยิงแต่ก็ไม่ได้เข้าถึงยากขนาดนั้นนะแต่ก็ไม่ได้เข้าถึงง่ายมากอะไรประมาณเนี้ยจริงๆแทบไม่ต้องดีไซน์คาแรคเตอร์ให้ต่างจากบทอื่นๆที่ผ่านมาเลยเพราะรู้สึกว่าเรื่องนี้ต่างจากบทที่เคยเล่นเยอะอยู่นะคะหมายถึงว่าปกติหนูจะเล่นแต่แบบมอมแต่เรื่องนี้
มีฐานะขึ้นมานิดนึงก็จะได้อยู่บ้านที่มีแอร์แล้วก็จะได้แบบว่าแต่งตัวมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไปเรียนใส่ส้นสูงอะไรเงี้ยหนูไม่เคยเล่นทีเรื่องไหนแล้วแบบไปเรียนใส่ส้นสูง ใส่ทรงเออะไรเงี้ยยังไม่เคยเลย ทิวลิปเป็นผู้หญิงที่แบบค่อนข้างที่จะแบบมั่นใจแล้วก็มีความแบบมีหัวคิดเป็นของตัวเองอ่ะก็คือแบบหลายๆซีนจะแสดงให้เห็นว่าแบบทิวลิปเป็นคนที่แบบคิดยังไงก็พูดอย่างนั้นออกมา แล้วก็ไม่ได้แบบทำตามกฎสังคมเท่าไหร่เขาก็จะแบบมีความคิดเป็นของตัวเองครับ ตัวทิวลิปเขาก็จะชอบช่วยเหลือคนอื่นมากกว่าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเช่นแบบเพื่อนทำงานไม่ทันเสร็จไม่ทันเขาก็จะเป็นคนที่จะอยู่ทำให้เพื่อนจนเสร็จจนทันแบบต่อให้ดึกดื่นแค่ไหนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเขาเป็นตัวละครที่รักเพื่อนมากๆ ทำงานกับเอมมี่เป็นไงทุกคนในกองแบบแกล้งเรียกว่าน้องเปื่อยอะไรเงี้ยน้องเปื่อยหรือเหลวกับน้องเหลวกับน้องเปื่อยอะไรประมาณนี้สักอย่างแบบเหลวเปื่อยอ่ะแล้วก็จะแบบตัวเปื่อยเข้าเซตอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ดีค่ะชอบนะที่มันมีความที่ไม่ได้ฟิกซ์ถึงขนาดที่ว่าแบบเล่นเป็นแพทเทิร์นขนาดนั้นอะไรเงี้ยถ้าเป็นวิธีการเล่นแบบแพทเทิร์นจะรู้สึกอึดอัดอะไรเงี้ย เป็นไงบ้างเปิดกล้องวันแรก ยังไม่ตื่น อันนี้คือซีนแรกเลยปะ อันนี้คือซีนแรกเลยค่ะซีนแรกเลยเข้ากับเพื่อนๆลีดทุกคนนะคะ นี่เป็นเรื่องแรกที่ทำงานกับน้องเอมี่ก็มีความเพลินอยู่นะแบบต่อ dialog แบบเพลินไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นการต่อบทแบบต่อบทอะไรอย่างเงี้ยแบบสบายตัวเวลาเข้าเซตด้วยกันอย่างเงี้ย อย่างที่บอกเราไม่เคยเข้าน้องเอมมี่มาก่อน เรารู้สึกว่าพอได้เวิร์กช็อปแล้วอะน้องเป็นคนที่จริงจังกับการแสดงมากๆใช่ครับผมแล้วก็อินกับตัวละครมากๆน้องเก่งจริงๆ ทั้งสายตาแล้วก็แบบคำพูดหรือแบบไดอะล็อกต่างๆเรารู้สึกว่าน้องทำกันบ้านมาดีมาก ทำงานกับเอมี่นะครับก็จริงๆเอมี่ก็คือเอมี่เป็นเด็กที่แบบน่ารักมากครับผมก็ทำงานก็แบบชิลๆคือเอมี่เหมือนแบบเป็นผู้หญิงที่มีความแบบความลุยสูงอ่ะคือแบบถือว่าทำอะไรก็ทำได้หมดอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบทุกอย่างก็แบบผ่านไปได้ราบรื่นดี มึงรู้ไหมว่าทำไมกูถึงอยากเรียนที่นี่ คือกูอยากเจอคนคนหนึ่งเว้ย ก็ค่ะแพทรับบทใบข้าวนะคะไม่ค่อยมีเพื่อนค่ะชีไม่ค่อยมีเพื่อนมันจะมีความอ่านไม่ออกว่าจะเอาอะไรจะมาทำอะไรอะไรเงี้ยจะดูเหมือนเป็นคนแบบเงียบๆหรือว่าเป็นไทป์ที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่อ่านไม่ออกอ่ะintrovert ไม่ยุ่งกับใครอะไรอย่างเงี้ยมันมีเป้าหมายของมันแล้วก็อย่ามาขัดแพลนของเขาอะไรอย่างเงี้ยคือชีใบข้าวเป็นคนที่ดูไม่ได้กลัวใครเลยไม่ได้กลัวกับอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวอะไรเงี้ยแพทรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่มีพลังงานที่แพทยังไม่เคยทำในสายเส้นสีแบบนี้อะไรเงี้ยที่มีความเวียดข้างในแต่ไม่สามารถเอามันออกมาได้อย่างให้เห็นได้ชัดขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันคือความอิเละเขะขะที่อยู่ข้างในแต่ต้องเก็บเอาไว้ทั้งหมดอะไรเงี้ยจากที่ผ่านมาที่เคยเล่นอะไรเงี้ยก็จะมีความเป็นอิเละเขะขะที่ออกมาทั้งหมดอะไรเงี้ยไม่ได้เก็บอะไรอันนี้มันก็มีความไม่ได้แปลกใหม่แต่มันเป็นความเหนื่อยที่ต้องดิวกับความน่าอึดอัดนี้อะไรเงี้ยที่ร่างกายเราไม่ได้ถนัดอะไรเงี้ยตัวละครใบข้าวอ่ะเป็นคนที่นิ่งเงียบไม่คบหาใครแล้วก็ไม่ค่อยมีใครคบด้วยเพราะว่าเหมือนเขาก็มีแบบชื่อเสียมาจากแบบประวัติเขาอะไรเงี้ยทำให้คนอ่ะไม่ค่อยกล้ายุ่งกับเขาไม่ค่อยมีใครคบเขาจะอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็จะกลายเป็นเขาเนี่ยแหละที่เหมือนแบบคอยช่วยคอยซัพพอร์ตเราอยู่ห่างๆตลอดเวลาไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ดูเหมือนแบบมองไปทางไหนอ่ะแบบเหมือนหาใครไม่เจอมองไปก็จะเจอใบข้าวตลอดอะไรเงี้ยค่ะก็จะกลายเป็นเพื่อนที่เรารู้สึกว่าไว้ใจแล้วก็ซัพพอร์ตเราได้แล้วก็เลยกลายมาเป็นเพื่อนสนิทกันใบข้าวในเรื่องเนี่ยก็จะมีความแบบลึกลับซับซ้อนหน่อยคือเขาจะเป็นคนที่แบบทำตัวเหมือนแบบไม่ค่อยเข้ากับเพื่อนเท่าไหร่ก็คือถ้าเกิดพูดง่ายๆคือน่าจะเป็น introvert ที่แบบหนักเลยแล้วก็แบบตอนแรกๆเราจะเห็นว่าเหมือนแบบเขาเป็นคนที่แบบตัวละครที่แบบมีความแบบใจดีจังเลยทำไมถึงแบบช่วยคนนู้นช่วยคนนี้ใบข้าว
เขาจะเป็นคาแรคเตอร์ที่เหมือนมีอะไรข้างในตลอดเวลาหมายถึงว่าต่อให้ยิ้มแต่ข้างในตาเขามันต้องมีแบบเหมือนคิดแผนอะไรอยู่ในหัวไว้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกอย่างที่เขาทำมันจะชัดออกมาตลอดถ้าทุกคนได้ดูจะรู้ว่าตัวละครเนี้ยข้างในมันต้องมีอะไรแบบลึกๆอยู่บ้างอะไรอย่างงี้ใช่ครับผมแล้วก็เรารู้สึกว่าตัวใบข้าวเขามีความเจ้าเล่ห์สูงมากใช่ซึ่งตัวน้ำโมเองเนี่ยก็จากตอนแรกๆแบบอาจจะเป็นคนที่ธรรมดานิดนึงก็จะเริ่มมีความเจ้าเล่ห์เพื่อเอามาแบบสู้กับใบข้าวให้ได้อะไรอย่างเงี้ยโอ้บอกเลยพี่แพทเก่งมากพอได้มาเจอจริงๆคือเรารู้แล้วว่าทำไมเขาถึงอยู่ในวงการได้แบบได้นานขนาดนี้เพราะฝีมือของเขาเก่งจริงๆแบบเก่งมากๆบางครั้งบางซีนที่บุญเข้ากับแกเขาจะวางโครงที่มันเป็นไดอะล็อกที่เราต้องพูดอยู่แล้วแหละแต่พี่แพทเขาจะเสริมขึ้นมาแบบทำให้ไดอะล็อกเนี้ยมันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นซึ่งบางทีก็เราตั้งตัวไม่ทันเหมือนกันเอาจริงมันคือประสบการณ์ล้วนๆเลยฮะประสบการณ์จริงๆเรารู้สึกว่าพอได้เข้ากับพี่แพทแล้วเราได้เรียนรู้อะไรจากเขาหลายๆอย่างเยอะมากๆโอ้ทำงานกับพี่แพทสนุกค่ะ เพราะว่าพี่แพทรวดเร็วมากทุกอย่างคือแบบถ้าซีนไหนที่เป็นหนูกับพี่แพทเนี่ยโหเร็วมากทุกอย่างจะเกิดขึ้นเร็วมากแบบว่าเหมือนเราสำหรับหนูรู้สึกว่าพี่แพทมีความเป็นธรรมชาติสูงมากแล้วเราสามารถลื่นไหลไปด้วยกันได้โดยที่แบบเราไม่ต้องฟิกจากตัวไดอะล็อกมากอะไรเงี้ยค่ะเราฟิกจากโครงสร้างของเรื่องแล้วเราก็มาคุยกันว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้ไหมมันเป็นแบบนี้ไหมแต่แทบจะไม่ต้องคุยอะไรกันมากเหมือนเราเข้าใจตรงกันเหมือนพี่แพทเขาจะค่อนข้างอิมพอไวส์เยอะค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราชอบเราสามารถรับกับเขาได้ถ้าเขาอิมพอไวส์อะไรมาเราสามารถแบบต่อเนื่องไปกับเขาได้ซึ่งมันก็เลยทำให้ทุกอย่างเวลาเข้ากับพี่แพทเนี่ยมันโฟลว์มากทำงานแพทก็เป็นเหมือนแบบเขาเป็นโปรเฟชชั่นอลจริงๆก็คือทำงานแล้วก็รู้ว่าต้องทำอะไรอะไรเงี้ยคือเหมือนประสบการณ์เขาเยอะอะไรเงี้ยครับก็ทุกอย่างก็แบบราบรื่นได้ด้วยดีก็พอแพทด้วยแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยตัวที่สำคัญก็คือมันเดินเรื่องด้วยตัวของแพทกับเอมมี่ด้วยครับแล้วก็ทั้งหมดที่มันผ่านไปได้ดีเพราะว่าทั้งสองคนก็คือฝีมือทั้งนั้นเลยครับอาชีพปี 1ค่ะพี่ หน้าตรงวัยตรงสเปคคล้ายแพทสุดๆ